สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ Special Tool ตัวหนึ่งในซอฟต์แวร์ Modex 3D หรือฟังก์ชันวิสาดใน Pre-processing Tool ที่เป็นการให้ซอฟต์แวร์ช่วยเราสร้างระบบ Runner และ Cooling ให้โดยอัตโนมัติโดยเราจะเริ่มที่ขั้นตอนการสร้างระบบ Runner ในขั้นตอนที่ 2 ของ Modex 3D Designer กันก่อนซึ่งในส่วนของระบบ Runner จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆนั่นก็คือ Gate Runner และ Marionette ครับโดยวิธีการทำงานก็คือเริ่มที่การสร้างเกจเมื่อหาทิศทางและพื้นผิวที่เราต้องการปักเกจได้แล้วให้เราคลิกที่เกจวิสาดครับก็จะมีประเภทของเกจให้เลือกไม่ว่าจะเป็นพินเกจสปูเกจเอดเกจเป็นต้นซึ่งในกรณีนี้เราจะเลือกใช้เป็นพินเกจครับจากนั้นวางเกจในบริเวณที่เราต้องการโดยคลิก1ครั้งเราจะสามารถปรับขนาดของเกจได้จากบริเวณด้านซ้ายซึ่งในจุดสีแดงและสีเขียวจะบอกตำแหน่งของเกจที่เราต้องการปรับขนาดอย่างเช่นต้องการปรับด้านสีแดงให้มีขนาดเท่ากับ3มิลลิเมตรเราก็กรอกตรงนี้เป็นเลข3ได้เลยครับจากนั้นกด Enter จะเห็นได้ว่าเกจด้านจุดสีแดงมีขนาดใหญ่ขึ้นตามที่เราปรับนั่นเองนอกจากนี้นะครับเรายังสามารถปรับความยาวของเกจได้อีกด้วยเมื่อทำการปรับขนาดเสร็จแล้วให้กดเครื่องหมายถูกจากนั้นเรายังสามารถวางพินเกจเพิ่มเติมได้อีกในกรณีที่เราออกแบบให้มีมากกว่า1เกจเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดกากบาทเพื่อที่จะออกจากฟังก์ชันเกจวิสาดครับหลังจากที่ปักเกจบนชิ้นงานแล้วก็มาสู่ขั้นตอนการสร้างรันเนอร์กันครับโดยคลิกที่รันเนอร์วิสาดซอฟต์แวร์จะทำการสร้างรันเนอร์ขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติโดยจะอ้างอิงจากเกจที่เราสร้างไว้ซึ่งเราสามารถปรับการตั้งค่าต่างๆของ Runner ได้เช่นกันครับโดยส่วนแรกคือ Parting Direction เราก็สามารถปรับเลือกแนวแกนที่เราต้องการได้ Runner จะเปลี่ยนทิศทางไปตามแกนที่เราเลือกไว้เรายังสามารถปรับระยะความยาวของรันเนอร์รวมไปถึงการตั้งค่าขนาดของสปูและโคสลักได้อีกด้วยหลังจากปรับค่าต่างๆตามที่ต้องการเรียบร้อยแล้วให้เรากดเครื่องหมายคลิกถูกได้เลยครับแค่นี้เราก็จะเสร็จในขั้นตอนการสร้างรันเนอร์โดยใช้ฟังก์ชัน Runner Wizard แล้วและในกรณีที่เราใช้ Runner Wizard ซอฟต์แวร์จะทำการกำหนด Marionette มาให้เรียบร้อยโดยอัตโนมัติเลยครับซึ่งจะแสดงเป็นบริเวณลูกศรสีแดงขั้นตอนต่อไปจะเป็นการสร้างระบบ Cooling ซึ่งประกอบไปด้วย3ขั้นตอนก็คือการสร้าง Mobase Cooling Channel และการกำหนด Inlet Outlet ครับโดยเราจะเริ่มจากการสร้าง Mobase ก่อนโดยคลิกที่ Mobase Wizard ซอฟต์แวร์จะทำการสร้างแม่พิมพ์ขึ้นมาซึ่งเราสามารถเลือกแกน Parting Direction ที่เราต้องการได้ไม่ว่าจะเป็นแกน X แกน Y หรือแกน Zนอกจากนั้นเรายังสามารถกำหนดขนาดของแม่พิมพ์ให้ตรงกับขนาดของจริงได้หรือจะกำหนดขนาดเป็นของทั้งฝั่งคอและคาวิตี้ได้อีกด้วยครับเมื่อทำการปรับค่าที่ต้องการเรียบร้อยแล้วก็กดเครื่องหมายถูกเพื่อยืนยันการสร้างโมเบสครับต่อมาเป็นขั้นตอนสุดท้ายคือการสร้าง Cooling Channel ครับโดยคลิกที่ฟังก์ชัน Cooling Wizardซึ่งซอฟต์แวร์ก็จะทำการสร้างท่อ Cooling ขึ้นมาและเพื่อให้ง่ายต่อการปรับตั้งค่า Cooling นะครับแนะนำให้ซ่อน Mobase เอาไว้ก่อนโดยคลิกที่ปุ่ม Hide ตรงนี้ครับจะเห็นได้ว่าหลังจากที่เราวิสาด Cooling ขึ้นมาแล้วจะมีท่อ Cooling ที่ซ้อนกับตัว Runner อยู่ซึ่งเราสามารถปรับเพิ่มหรือลดจำนวนท่อที่ต้องการได้รวมไปถึงการปรับขนาด diameter ของท่อ Cooling หรือปรับระยะห่างของท่อ Cooling แต่ละท่อได้อีกด้วยครับเมื่อตรวจสอบว่าไม่มีท่อ Cooling ซ้อนทับกันแล้วกดเครื่องหมายถูกเพื่อยืนยันการสร้างท่อ Cooling ได้เลยครับและในเช่นเดียวกันในฟังก์ชัน Cooling Wizard ซอฟต์แวร์จะทำการใส่ Inlet Outlet มาให้เรียบร้อยแล้วโดยอัตโนมัติครับทั้งหมดนี้ก็จะเสร็จในขั้นตอนการสร้างเกจ
ระบบ Runner และระบบ Cooling โดยใช้ฟังก์ชัน Wizard ใน Modex 3D แล้วครับ จะเห็นได้ว่าการใช้ฟังก์ชัน Wizard นี้ช่วยให้เราเตรียมระบบต่างๆของชิ้นงานได้ง่ายมากขึ้นและสะดวกต่อการใช้งานมากๆครับซึ่งจะทำให้เราสามารถลดระยะเวลาในการเตรียมชิ้นงานเพื่อสร้างเม็ดสำหรับการรัน Simulation ได้อีกด้วยในส่วนของวิดีโอถัดไปจะเป็นฟังก์ชันพิเศษอื่นๆที่จะช่วยให้ผู้ใช้งานทุกท่านได้ใช้ Modex 3D ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ We are Moldex 3D 2020 Beyond Simulation.